ฮ้ยพร้อมแล้วนะที่จะไปทำสิ่งที่เพื่อชาติบ้านเมืองและพระมหากษัตริย์ดีกว่าต้องมาทำอะไรที่ไร้สาระอยู่อย่างนี้ให้คนมารับด้วยนะครับฝากไว้คิดพูดจริงเอาจริงทำจริงตอนนี้ไม่ได้เพ่งกับใครด้วยเข้าใจนะครับพี่ My brother's trapping hard up in a bando, screaming free my nigga, we've been talking through a Zanko. R.I.P. M, all he wanted was the